เพราะความเหงา มันมีส่วนด้วยไหมที่พี่วงอยากจะมีความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้เรื่องอยากไม่น่าเกี่ยวนะคือผมกลับรู้สึกว่าตอนที่เลิกกับปิ่นใหม่ๆอ่ะมันเป็นความเหงามันเหมือนแบบเรายังไม่ชินกับการอยู่คนเดียวอ่ะอ่ามันก็อยากจะแบบว่าลองชวนคุยกับผู้หญิงคนอื่นอ่าฮะหรือแบบว่าพยายามจะกลับไปคุยกับปิ่นอะไรเงี้ยอ่าฮะอ้าวอ้าวแต่ว่าอันนี้พอมันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วมันเริ่มชินแล้วมันเริ่มรู้สึกว่าแบบอ้าวก็กลับไปอยู่โสดแบบเดิมมันก็คงจะไม่เป็นไรมั้ง เชี่ยช่วงนี้มันก็เลยเหมือนแบบมันก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองออกกำลังกายแบบว่าดูเรื่องข้าวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอาหารนู่นนี่นั่นอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครเท่าไหร่ก็เอนจอยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเชี่ยเอ้ยอยากจะอุดรูรั่วตรงนี้ไม่มันไม่ได้เป็นรูรั่วสำหรับเราชิลๆแฮปปี้คือปัญหาของผมตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันไม่มีความเหงาเท่าไหร่อ่ะมีแล้วมันเหลืออะไรมันก็เหลือความเงียบ เชี่ยยิ้มความยิ้มมันก็แบบล้นทะลักปริแบบ มันก็ต้องทำไงวะพี่บิ๊กตีกะหรี่อย่างเงี้ยเหรอก็ได้ก็จะใช้บริการทางเพศหรือว่าพี่บุ๋งจะใช้แอป Tinder Go สมัครมาแล้วพี่บุ๋งก็มาปัดรัวๆเฮียอะไรของพี่บุ๋งอ่ะแบบสบายๆแบบไม่ต้องดูเฮียเลยเน้นแบบควอนติตี้อ่ะมันก็ทำได้นี่พี่บุ๋งแต่เมืองไทยไม่มีกะหรี่นะไม่มีก็เฮียแล้วแต่มือหมดพี่บุ๋งตำรวจหาไม่เจอพี่บิ๊กตำรวจไม่ตั้งใจหาดิผมถามพี่บุ๋งอย่างนี้ดีกว่าเพื่อเป็นการอันนี้แบบว่าตอบแบบจริงจังนะซีเรียสนะพี่บุ๋งคิดว่าการนัดเยสเนี่ยนัดยิ้มหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าแบบวันไนท์สแตนหรืออะไรเงี้ยมันเป็นกิจกรรมที่แย่ไหมในมุมของพี่บวงคือเราไม่ได้ตอบว่ามันต้องใช่ของทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นมุมมองของค่านิยมและจริยธรรมแล้วแต่ว่าในมุมพี่บวงอ่ะพี่บวงคิดว่าอันเนี้ยการที่พี่บวงโสดแบบสนิทจริงๆ officially อ่ะการที่เราสนุกไปเรื่อยๆหลงในกามอารมณ์เนี่ยมันถือว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ไม่ควรจะเอาเข้ามาในชีวิตไหมหรือว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรก็นะเยชเนี้ยผมนะถามพี่บวงไงผมว่าไอ้เหี้ยมันไม่แย่แต่ แต่มันมีตัวเลือกที่ดีกว่าซึ่งก็คือที่กะหรี่ ทำไมการใช้บริการทางเพศที่เสียเงินถึงดีกว่าการนะเยชสำหรับผมผมรู้สึกว่ากะหรี่มีมาตรฐานกะหรี่มีมาตรซึ่งฐานแปลว่าอะไรพี่บ่วงต้องขยายความนะดูแบบสับสนนะคือถ้าเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยถ้าพี่วิกจะไปตีกะหรี่เนี่ยอ่ะเขาจะมีกฎแบบว่าไม่จูบไม่เลียไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องใส่ถุงยางคือกะหรี่เขาแบบว่าเขาหวงร่างกายเขามากนึกออกปะอืมว่าแบบมันต้องแบบว่ามึงต้องใส่ถุงยางมึงห้ามแอบถ่ายมึงห้ามถอดถุงยางนึกออกปะคือกะหรี่มีมาตรฐานอ่าแต่ว่าการไปนัดเยสเนี่ย อ่าผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยไป ผมไม่เคยมีเฟรนด์วิดเบเนฟิตผมไม่เคยมีวันไนท์สแตนเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือผมจินตนาการเอาเอง ผมไม่รู้ อ่าผมเลยอาจจะต้องถามผู้เชี่ยวชาญสักนิดหนึ่งว่าพี่บิ๊กพอจะรู้ไหมว่าปกติเวลา เวลานัดเยสเนี่ยมันมันมีแบบมันมีติดโรคบ้างไหมมันมีแบบว่าไม่ใส่ถุงบ้างไหมแบบเนี้ยมันก็แล้วแต่คนพี่บ่วงโอ้โหมึงถ่ายอันนั้นไงมันนี่มาคือถ้าพี่บิ๊กพูดว่ามันแล้วแต่คนน่ะแสดงว่าอย่างน้อยๆมันไม่มีมาตรฐานถูกปะ ใช่มาตรฐานมันต่างกันคือลิบลิ่วเลยแต่ละคนมันมันกลายเป็นว่าถ้าพี่บิ๊กปัดแอปมันเหมือนพี่บิ๊กสุ่มแต่พอพี่บิ๊กไปตีกะหรี่อย่างน้อยๆพี่บิ๊กก็รู้ว่ากะหรี่แม่งมีมาตรฐานแม่งไม่ให้พี่บิ๊กสดแม่งแบบว่านู่นนี่นั่นไม่จูบด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็อืมคือนี่คือเขาทรีตเป็นแบบงานเรียกว่าไม่มีแอบหรือว่าผิดกฎเล็กน้อยไม่มีเขาต้องปกป้องตัวเขาก่อนแต่ว่าในมุมของทำในทางเพลชเชอร์ในการนัดมาแบบว่าสเวิร์ฟเกิร์ฟสวีปกีฟเนี่ยคือพี่บุ๋มมองว่ามันอาจจะหลุดโลกไปเลยก็ได้แล้วมันไม่มีอะไรเป็นมาตรวัดเพราะว่าทุกคนมาด้วยใจประมาณนี้ใช่คือเราไม่รู้เลยเชี่ยว่าเขามีโรคมีอะไรมาหรือเปล่าหรือมีผัวหรือเปล่าโดนผัวกระทืบทำไงโอ้โหเชี่ยพี่บุ๋มมันก็คิดเอามันก็ถูกนะมันก็ถูกนะไอ้เชี่ยกูแต่มองมุมรู้สึนั้นน่ะ กว่าแบบมันก็แบบว่าอยากปลอดภัยในชีวิตหน่อยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปเสียค่าบริการก็ไม่แย่พี่บวงเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้ผิดอะไรเลยสำหรับผมว่ามันก็ไม่มีปัญหาไงผมก็เลยถามแต่อยากถามพี่บวงเพราะว่าพี่บวงดูมีความกังวลเนี่ยที่พี่บวงบอกพี่บวงไม่เคยมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยเฮ้ยมันเครียดมากไหมสำหรับมึงกับการที่มึงจะไปใช้บริการลองปลดปล่อยตัวเองพาตัวเองเข้าไปสู่โลกแห่งน้ำกามและโลกีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ต้องบอกว่ากูเคยไปใช้บริการมาแล้ว พี่บวงเคยใช้บริการมาแล้ว
ใช่ เป็นยังไงเล่าได้เหรอมันก็มีทั้งแบบว่า อันนี้เป็นแบบดาวแอสตาไปใช้บริการที่ดาวแอสตาดาวแอสตานะเออเป็นไงดาวแอสตามันก็มีทั้งที่ดีและไม่ดีมั้งจากประสบการณ์แล้วถ้าเกิดว่าประสบการณ์ใช้บริการมีแล้วประสบการณ์ของการนัดโดยเพลเชอร์เป็นเหมือนนัดเยชอย่างเดียวเนี่ยอย่างนี้มีไหมไม่มีฮะอันนี้ไม่มีแต่ใช้บริการมันก็เปรียบเทียบไม่ได้นะถ้างั้นพี่บวกอาจจะกังวลเกินไปหรือเปล่าผมถึงได้บอกไงว่าผมต้องถามผู้เชี่ยวชาญไงผมคงไม่สามารถตอบได้ พี่บวกจะถามอะไรพี่บวกมีคำถามอะไรว่าไม่แต่ตะกี้ก็คือถามไปแล้วว่าระหว่างแบบว่ามาตรฐานไงเออทีนี้มันก็เลยมาถึงจุดที่ผมมานั่งคิดกับตัวเองว่าไอ้เชี่ยผมเหยียดเพศหรือเปล่าวะทำไมอ่ะทำไมเป็นคำถามการที่ผมมีมุมมองคือเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนที่ต่อต้านการแบบซื้อบริการมากผมเป็นคนที่ต่อต้านการขายบริการมากผมมองว่าคนที่ซื้อบริการคือคนเหี้ยคนที่ขายบริการคือคนเหี้ยอันนี้คือเริ่มต้นมานานแล้วว่าสังเกตตัวเองอ่ะความคิดผมมันเริ่มมาเปลี่ยนตอนอายุประมาณแบบ27-28ก็ถือว่าได้โอ้โหก็โตแล้วนะมาตกผลึกว่าแบบไอ้เชี่ยปัจจุบันคือเราไม่อยากมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงเท่าไหร่เราไม่ได้อยากจะคุยกับเขาเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ยังมีความต้องการทางเพศเยอะด้วยมันเลยกลายเป็นว่าคือกูไม่อยากคุยกับผู้หญิงแต่ว่ากูก็อยากจะปี้ผู้หญิงอยู่แบบนี้มันเป็นความคิดของคนที่เหยียดเพศไหมมันไม่เห็นเหยียดเพศเลยสำหรับกูมันเหยียดเพศตรงไหนวะมุมไหนพี่โบต้องเอาแบบพี่โบยังตีกว้างไปอ่ะมันเหยียดตรงไหนอ่ะมึงไม่อยากคุยแต่ว่ามึงอยากมีสัมพันธ์ทางกายซึ่งมันเป็นการเรียกร้องของชีววิทยาบางทีเราอาจจะไม่ได้สามารถควบคุมแต่ว่ามึงก็แค่ไม่อยากคุยมันเป็นการแบบว่าเรามองผู้หญิงเป็นแค่เครื่องปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์ด้วยไม่อยากพูดคุยด้วยแต่ว่าอยากใช้เป็นที่ปลดปล่อยอารมณ์แบบนั้นนะผมคิดว่าผมจะตอบว่าไม่เพราะว่าผมคิดว่ามันมีคนมองไม่เหมือนกันอย่างตอนแรกที่เราคุยกันคือจริยธรรมหรือค่านิยมในการมองเรื่องพวกนี้แต่ละคนมันแตกต่างกันมากแล้วมันมีความขัดกันหมายความว่าบางคนมองว่าอันนี้แย่บางคนมองว่าอันนี้ปกติเลยเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรถูกผิดนอกเสียจากว่าในมุมเรามองว่ายังไงซึ่งกูมองว่าในยุคปัจจุบันผู้หญิงหลายคนก็แสดงให้เห็นว่าไอขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมแม่สีแม่เรือนต้องเป็นคนขี้อายรักนวลสงวนตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันถูกปลูกฝังมาจากวัฒนธรรมสังคมถูกไหมแต่ว่าข้างในจริงๆเขาก็มีความหื่นกระหายที่ล้นทะลักแล้วต้องการที่จะกินปูป้าพี่บิ๊กสามารถคอนเฟิร์มได้ว่าจริงๆผู้หญิงก็มีความหื่นกระหายเพราะพี่บิ๊กก็นัดมาเยอะได้เคยเห็นด้านความหื่นกระหายมาเยอะใช่ก็ไม่ได้เยอะพี่บ่วงใช่ว่าเป็นแซมเปิลมันน้อยมันไม่ได้เยอะมากผมไม่สามารถคุยกับคนที่โอ้โหถ้าเยอะเคยบอกเฮ้ยมึงโมเหรอมึงโมเหม็นสมสู่อาชาไม่ได้ผมก็เรียกว่าแซมเปิลมันน้อยแต่มันพอจะตอบได้ว่ามันก็เคยเห็นมาในชีวิตอะว่ามันก็มีแล้วที่ในยุคนี้เนี่ยมึงพอจะเห็นได้ผู้หญิงเขาก็ใช้มึงเป็นที่ปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศเหมือนกันพี่บวงไม่ใช่แค่ก็คือเรียกว่ามันก็ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมันก็มีผู้ชายที่อารมณ์ทางเพศมันไม่ได้เยอะมันก็มีทั้งผู้ชายที่อารมณ์ทางเพศมันเยอะเหมือนกันผู้หญิงก็คือมีทั้งคนที่อารมณ์ทางเพศเยอะมีทั้งคนที่ไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศใช่แล้วถ้าพี่บวงมี mindset แบบเนี้ยที่พี่บวงถามเมื่อกี้เนี่ยถ้าพี่บวงเอาไปแมทช์กับผู้หญิงที่เขาก็มองว่าเหมือนกับเราต่างคนต่างใช้บริการกันเหมือนต่างคนต่างไปช่วยกันยืดเส้นอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นมุมมองของการหยิกไงเพราะว่ามันเหมือนกับว่าพี่บวงต้องการคนช่วยดัดหลังนิดนึงมันต้องมีเทรนเนอร์นิดนึงแล้วเขาก็มาดัดหลังให้พี่บวงแต่ว่าพี่บวงไม่ได้ตอบแทนโดยการจ่ายเงินพี่บวงตอบแทนในการพี่บวงก็ช่วยดัดหลังให้เขาก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ว่าไม่ได้มีการเหยียดหรือว่าใช้งานอะไรยังไงทุกคนแฮปปี้เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าพี่บวงเอาไปใช้ใครถ้าเกิดว่าพี่บวงเอา mindset นี้ไปใช้กับผู้หญิงที่เขาไม่ได้ต้องการที่จะมาปลดปล่อยแบบนี้แต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยการที่มันตัดสินใจมีเซ็กได้มันต้องเป็นรักที่รุนแรงมันต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกจริงๆและพี่บวงไปใช้ทัศนคตินี้กับเขาก็อาจจะมองว่ามึงเป็นหมีป่าหรือเปล่าเนี่ยนี่มึงคนหรือหมีป่าฮะมึงเป็นมนุษย์หรือเปล่ามันก็อาจจะมองได้เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าเขาผิดหรือว่าเราถูกผมว่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องว่าใครเป็นคนอินเตอร์เพรตเรื่องนี้ไหมพี่บุ๋มตอบถูกไหมผมตอบชัดเจนพี่บิ๊กพูดมาอย่างนี้มันก็พอจะมีเหตุผลพอจะมีเหตุผลนะหรือว่าพี่บัวแบบว่ากำลังติดความรู้สึกไงว่าเราไม่อยากทำหรือว่ามันแย่มัน
ไม่คือผมไม่เชิงติดว่าผมไม่อยากทำหรือมันแย่แต่มันแค่มานั่งคิดว่าเอ้ยแบบนี้เราเป็นคนเหยียดเพศหรือเปล่าแต่ว่าพอพี่บิ๊กพูดให้มันเห็นมุมมองใหม่ๆมันก็พอจะเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วเราก็ยังมองไม่กว้างไงแต่พี่บิ๊กมาแนะนำมุมมองใหม่มันก็พอจะเข้าใจแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่บ่วงตอบเรื่องของการใช้บริการหรือการนัดเยชเนี่ยผมว่าก็มีเหตุผลแต่ทีนี้คำถามต่อไปก็คือแล้วถ้าเป็น friend with benefit อะอย่างนี้พี่บ่วงมองไงเพราะว่าอันนี้มันจะมี condition ที่แตกต่างละแน่นอนว่าอันนี้ก็ต้องย้ำอีกรอบนะครับว่าผมไม่เคยอันนี้พูดตามความสัตย์จริงผมไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบ friend with benefit อันนี้คือถือว่าใช้3 นิ้วลูกเสือเลย3 นิ้วลูกเสือเลยเพราะว่าถ้าโกหกนี่ขอให้แบบว่าพรุ่งนี้ตื่นมาก็คือจู่นี่หล่นออกไปจากตัวเลยเชี่ยรู้ได้เลยว่าผมไม่โกหกแน่นอนเพราะว่าผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับจู่ตัวเองมากเดิมพันสูงผมไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบ friend with benefit ผมก็เลยไม่สามารถพูดได้เต็มปากแต่เอาจาก head canon อีกแล้วเอาจากจินตนาการแต่ความรู้สึกคือผมรู้สึกว่าจากความรู้สึกของผมเนี่ยความสัมพันธ์แบบ friend with benefit มันไม่ยั่งยืนปะสุดท้ายมันจะต้องมีสักฝ่ายหนึ่งที่มันแบบว่ามันมีความรู้สึกมากกว่าเพื่อนขึ้นมาแล้วมันก็จะมีปัญหาตามมาซึ่งผมคิดว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นใช้คำว่าถ้าไม่เป็นแบบนั้นผมก็ไม่อยากมานั่งปวดหัวที่หลังไงก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะไม่มีความสัมพันธ์แบบนี้ดีกว่าโหอันนี้พี่บวงคือตอบดีมากเลยในมุมของคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์แต่ว่ามึงตอบเหมือนคนมีประสบการณ์อะพี่บวงไอ้เชี่ยมันใช่คือกูจินตนาการว่าถ้าสมมุติว่าไม่ว่าทางไหนมันก็แย่ทั้งคู่ถ้าสมมติกูมีเฟรนด์เบเนฟิตกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกูก็ไม่แคร์เขาเลยกูก็คือคิดกับเขาแค่เพื่อนจริงๆแต่ว่าเวลาแบบว่ามีความหงุดเงี้ยวกูก็นัดเยสอย่างเดียวแต่วันหนึ่งเขามาบอกว่าเฮ้ยเขาเริ่มแบบมีใจให้กูคือกูก็ไอ้เชี่ยกูก็ซวยอยู่นะในมุมหนึ่งกูแบบแล้วกูทำไงวะกูไม่ได้คิดกับมึงแบบมากกว่านั้นนะกูก็แค่แบบว่าอยากนัดเยสแล้วไม่ได้อยากจะผูกพันอันนี้มันก็เชี่ยหรือสถานการณ์กับกันถ้าสมมุติว่าเขาก็เยสไปทั่วแล้วกูก็เป็นแค่คู่ขาคนหนึ่งแต่กูดันมีใจให้เขาแบบเนี้ยพี่บอกต้องล้มรักแล้วกูจะไปทำอะไรได้คือเขาก็แบบไอ้สัตว์ก็จิ๋มกูก็อยากจะได้จูมาทะลวงหลายๆอันกูไม่ได้อยากมีมึงคนเดียวอันนี้มันแบบทรงมันแปลกๆมึงจะมาอะไรกับกูเยอะแยะเนี่ยคือมันเหมือนว่าไม่ว่าจะทางไหนมันก็ดูจะจบแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือมันก็มีทางที่มันจบดีก็คือก็ต่างฝ่ายต่างแบบว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่โอกาสมันน่าจะออกน้อยปะไอ้แบบนั้นน่ะกูเดาใช่พี่บวกอ่านแบบว่าถ้าเกิดว่านี่มันเป็นการเดาก็คล้ายๆกับไอ้เหี้ยซีรีส์ Battle of Fate นะเรียกว่ามึงอ่านแล้วแบบตรงเป๊ะเลยในมุมกูนะจากประสบการณ์ที่กูมีมาก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือสำหรับใครที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่าเคยแต่ได้ยินและอยากจะทดลองเนี่ยก็มันก็น่าทดลองมันฟังดูเพ้อฝันที่พี่บอกเพราะมันมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นจัสตินทิมเบอร์เลกมั้งที่เล่นชื่อภาพยนตร์เรื่องจำได้ใช่ไหมเฟรนด์วิดเบนฟิตก็คือเป็นเพื่อนกันที่แบบมีเซ็กกันได้แล้วก็ขีดเส้นชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากแล้วกันใช้ว่าประสบการณ์ส่วนมากมันจะหาได้ยากมากที่มนุษย์เราเนี่ยมันจะต้านทานเหมือนกับว่ามันเป็นจิ๊กซอของมึงอะพี่บวงคืออันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ของผมแล้วกันผมไม่สรุปว่ามันเป็นแฟกต์หรือว่าใช่สำหรับทุกคนในตอนแรกผมก็คิดว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายหรือเรื่องเซ็กเนี่ยผมนึกว่าผู้ชายจะมีความต้านทานที่จะไม่เอาใจลงไปเล่นมากกว่าผู้หญิงรู้สึกว่าผู้หญิงน่าจะพ่ายแพ้กับความสัมพันธ์เมื่อมีเซ็กแล้วเนี่ยมันจะผูกพันทางใจไปโดยอัตโนมัติยิ่งถ้าเกิดว่ารสชาติมันโดนนะพี่บวงคือมันแบบว่ามึงเจอของที่ใช่มึงเจอร้านที่อร่อยอ่ะโอ้โหแล้วแบบว่ามึงได้ขยี้มึงได้บี้อยู่อย่างนั้นสักประมาณสักพักนึงอ่ะมันยากมากเว้ยที่มึงจะใช้ชีวิตแล้วมึงจะไม่นึกถึงคนนั้นมึงนึกภาพออกไหมมันยากมากที่มึงจะต่อสู้กับฮอร์โมนหรือว่าชีววิทยาที่ร่างกายมันตอบสนองอะแล้วผมคิดว่าผู้หญิงทำตรงนี้ได้ยากกว่าซึ่งไอ้เรื่องตัวเลขหรือเรื่องแฟกต์เนี่ยผมไม่รู้ว่าอันไหนมันจริงมันเท็จหลายคนบอกว่าผู้หญิงอาจจะมีบางส่วนที่พออธิบายได้ที่มันเป็นปฏิกิริยาในทางสมองว่าเขาทำงานอย่างนั้นจริงแต่สิ่งที่ผมจะเอามาแชร์คือผมในฐานะผู้ชายที่เคยค่อนข้างรู้สึกว่าเราไม่เอาใจลงไปเล่นหรอกประเด็นแรกก็คือต่อให้เราทำได้เนี่ยมันก็ยังเกิดปัญหาเหมือนที่พี่บวงบอกอยู่ดีก็คือถ้าปัญหาไม่ได้เกิดจากที่เราเอาใจลงไปเล่น
ปัญหามันคือการที่เราจะต้องเคลียร์สะสางความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซัง และมันมาถึงจุดที่เขาขีดเส้นให้เราเลือก มันก็เป็นความอึดอัดใจ ถ้าเกิดว่าคุณได้ผ่านมันไปเยอะๆแล้วอะมันจะเริ่มเป็นความไม่สนุกละเมื่อเราเวทกับว่าไอความสัมพันธ์ที่ดีอย่างเงี้ยที่มันดูเหมือนไม่มีความผูกมัดอะไรเลยตอนแรกมันรู้สึกเหมือนดีแต่ไปเรื่อยๆแล้วมันเกิดเป็นปัญหาอันนี้คือปัญหาประเด็นแรกหรือประเด็นที่สองวันหนึ่งพี่บ่วงใจผมเราลงไปเล่นมันถ้ามึงไม่ไปเจออันที่แบบว่าอย่างที่ผมบอกอะอันที่มันแบบว่าลงล็อกพอดีเป๊ะเจอแบบธรรมดาแบบว่าเหมือนกระชับมิตรไปเล่นบาสกับเพื่อนข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปตีปิงปองในสมาคมมันก็เจอคนหลักหน้าหลายตาอันนั้นเขาเรียกว่าปกติแต่ถ้าเกิดว่ามันเจออันที่มันล็อกนะพี่ผมมันไอ้ที่ความมั่นใจของมึงมันแตกมันระเบิดหมดแล้วมันก็กลายไปว่ามึงเป็นอีกคนหนึ่งที่มึงมาอยู่ในมุมทุกข์ที่ว่ามึงก็เริ่มมาแบบนี้แล้วมึงก็ไปต่อไม่ได้แล้วในหลายๆครั้งเนี่ยปัญหาแบบแรกเนี่ยมันอาจจะสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตที่อาจจะลามไปถึงคนอื่นด้วยไหมอันนี้ไม่รู้แต่สำหรับผมเนี่ยผมมาหยุดกิจกรรมทั้งปวงเนี่ยเพราะแบบที่สองเพราะว่ามันเฮิร์ตเกินไปก็ค่อนข้างตรงกับอันนี้คือในมุมผมนะผมไม่ได้อีกครั้งนึงผมยืนยันว่ามันไม่ใช่แฟกต์นะแต่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวว่าในอัน3อันที่พี่บ่วงพูดมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดชีวิตมึงไม่สามารถลองได้หรอกแต่ว่าไออัน3เนี่ยมันดูเหมือนกับประมาณเหมือนเป็นดาบ2 คมพี่บ่วงคือมันก็มีข้อดีมันก็มีความสวยงามของมันแต่ว่าแบ็คไฟเออร์มันค่อนข้างเยอะอันนี้คือที่ผมตอบได้ประมาณนี้แต่ว่ามันจะตัดปัญหาอันนี้ของไปคือไอ้ปัญหาความมั่วซั่วที่พี่บ่วงกังวลก็คือว่าแบบมาตรฐานไม่มีเพราะว่า Friend with Benefit ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้างมีมาตรฐานเพราะว่ามันคลิกกันในการพูดคุยแล้วระดับหนึ่งมันก็จะเหมือนกับว่ามันไม่ถึงขนาดมั่วมันไม่มั่วส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาสักระยะอย่างนะมันไม่จำเป็นต้องมั่วพี่บ่วงเพราะว่าส่วนใหญ่คนมันจะหาเลือกอันที่มันอร่อยสุดแล้วพอมึงเจออร่อยสุดมึงก็จะค้างอยู่ไอ้เหี้ยอันอร่อยสุดเนี่ยแล้วมันก็มึงจะเบื่อต่างคนต่างก็ต่างซัดกันเละเทะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นภาพประมาณนั้นอันนี้คือคำอธิบายในมุมของผมแล้วกันผมไม่เรียกว่าแฟกต์ผมตอบเคลียร์ไหมพี่บ่วงเข้าใจไหมหรือผมแบบว่าไม่มีเหตุผลสามารถแย้งได้นะก็ค่อนข้างเคลียร์นะคิดว่าทำให้เราได้ความรู้ใหม่มาเหรอได้มุมมองใหม่ๆมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เป็นการพูดให้มันดูแย่เกินไปส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ FWB เนี่ยหรือ Friend with Benefit เนี่ยมันจบง่ายนะมันจบดีนะพี่บ่วงมันมีความใกล้เคียงกับกลุ่มนัดเยสนิดนึงเพราะว่าก็คือถ้าสมมุติว่าแบบว่ามันยังอยู่ในจุดเริ่มต้นที่แบบมันก็ไม่ได้มีใครเอาไปลงเล่นแต่ว่าสามารถแบบเบื่อแล้วก็บอกว่าเราหยุดความสัมพันธ์แค่นี้แล้วมันก็แยกย้ายกันแบบนั้นเราก็หายไปแล้วก็เงียบหายกันไปส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นไอ้ที่ว่าบอบช้ำเจ็บปวดมีใครสักคนหนึ่งเหลวเป๋วเนี่ยมันเป็นส่วนน้อยถ้าเกิดว่าถามผมนะแต่ผมก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าผมไม่มี data ไงข้อมูลผมน้อยเนี่ยทีนี้พอเป็นแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้ผมไม่อยากมีแฟนอีกแล้วพี่บิ๊กทำไมอ่ะคือมันในความรู้สึกผมอะตัวผมเนี่ยมันมีอยู่2 อย่างที่ตั้งแต่เด็กๆผมมองว่ามันเป็นมุมมองของคนที่ค่อนข้างหัวโบราณแต่ว่าอย่างหนึ่งมันเปลี่ยนไปยังไงก็คือมุมมองต่ออาชีพขายบริการคือมุมมองต่ออาชีพขายบริการเนี่ยผมมีมุมมองที่ว่าเมื่อก่อนคือผมต่อต้านผมไม่เห็นด้วยทั้งคนซื้อทั้งคนขายแต่ว่ามันมาเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกตอนประมาณ27-28แต่อีกมุมมองนึงสำหรับผมในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเป็นสิ่งที่มันหัวโบราณก็คือผมต้องการคนที่ผมเป็นคนแรกของเขาแล้วเขาเป็นคนแรกของผมอะเชี่ยอันนี้มันเป็นผมก็ไม่รู้ว่าไอความคิดที่มันมาฝังหัวผมตอนไหนนะแต่มันเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วโตมาเนี่ยความคิดนี้มันก็ยังไม่เปลี่ยนแต่พอมันมีความคิดนี้ฝังอยู่ในหัวมันกลายเป็นว่ากับสภาพความสัมพันธ์ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ในปัจจุบันอ่ะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นึกออกปะใช่ไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วก็ในมุมนึงคือสำหรับผมอ่ะมันก็คือเป็นไปไม่ได้แล้วไงก็ใช่ผมไม่มีทางที่จะมีคนแรกที่เขาก็เป็นคนแรกของผมพี่ผมไม่ซิงแล้วนะแล้วมันทำให้มึงรู้สึกยังไงมันคอนฟ lict ไหมมันเกิดอะไรขึ้นในหัวมึงมันคอนฟ lict นะกับอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันฝังอยู่ในตัวเราอ่ะแล้วไอ้เชื่อเราไม่ได้อยากมีมันอ่ะแต่มันเปลี่ยนไม่ได้อ่ะมันก็เป็นเรื่องที่มันอธิบายได้ยากเหมือนกันพอมันเป็นคอนฟ lict อ่ะมันเลยเหมือนว่าแบบพอเรามีแฟนเราก็จะมีสิ่งเนี้ยที่มาขัดมันเหมือนมันเป็นเสียงข้างหลังหัวอยู่ตลอดว่าแบบมึงไม่ใช่คนแรกของแฟนมึง
แฟนมึงก็ไม่ใช่คนแรกของมึงด้วย แบบเนี้ยแล้วมันเหมือนเสียงมันจะค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยเหมือนว่าถ้ามันไม่สามารถดึงความรู้สึกนี้ออกไปจากตัวได้ก็คงอยู่แบบนี้ต่อไปอ่ะ โอ้โหไอเชี่ยพี่วงสิ่งที่มึงแชร์นี่มันค่อนข้างลึกนะกูพอจะ relate ได้เล็กน้อยตอนเด็กๆเคยมีไอเดียประมาณนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าได้แนวคิดมาจากการ์ตูนหรืออะไรสักอย่างหนึงอะแต่พอโตมาก็ได้มีโอกาสเซลล์ตอนเด็กเนี่ยก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันมีความเป็นแอคทิวิตี้ที่ธรรมชาติของมนุษย์รู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลที่ยิ่งใหญ่กับจิตใจเราขนาดนั้นในตอนนี้แต่ตอนเด็กจำได้ว่าเคยมีแต่ว่าโอ้โหพี่บวงมาถึงวัย36พี่บวงก็ลากความรู้สึกนี้มาด้วยมันก็ค่อนข้างว้าวอยู่นะมันก็เลยมีจริงๆมันก็มีทางแก้ที่มันค่อนข้างมีเหตุมีผลไงยังไงปี้ไปเรื่อยกันถ้างั้นอ่ะก็ปี้ไปเรื่อยจนกว่ามันจะเปลี่ยนความคิด แล้วถ้าความคิดไม่เปลี่ยนก็ปี้ไปเรื่อยก็ไม่ได้มีแฟนไม่ได้คบใครปี้ไปเรื่อยๆนี่เลือกเพศไหมโอ้จริงๆก็ไม่ต้องเลือกก็ได้นะโอ้จริงๆก็ไม่ต้องเลือกก็ได้นะถ้าสมมติมันถูกใจมันก็ปี้กันได้แล้วสถานที่อ่ะต้องเลือกไหมสถานที่ก็อาจจะแบบไม่ถึงขนาด outdoor ขนาดนั้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าแบบมีความเสี่ยงนิดๆให้เพิ่มความเสี่ยงหน่อยๆมันก็พอช่วยได้เนี่ยมันจะกลับมาคำถามเดิมแล้วว่าแล้วพอได้คุยกับพี่บุ๋งจนถึงความรู้สึกเบื้องลึกที่มันเหมือนกับว่าพี่บุ๋งจะแบบเอาปมมาแชร์เนี่ยแล้วการที่พี่บุ๋งจะตัดสินใจกระโดดเข้าไปใช้ชีวิตแบบปี้ไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้มึงรู้สึกคอนฟ lict รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเลวแล้วกำลังทำสิ่งที่เลวอยู่ไหมมันจะเป็นยังไงในความเป็นจริงใช่มันเกิดความรู้สึกนี้ว่าคือเราเป็นคนไม่ดีเว้ยเพราะว่าในใจเราอะแง่งก็คือการจะเป็นคนดีเราต้องเป็นแบบนั้นก็คือเราต้องมีผู้หญิงแค่คนเดียวแต่ว่าพอมันเป็นแง่งนี้ในใจเนี่ยแล้วเราไม่ได้มีผู้หญิงแค่คนเดียวแล้วคือมันคือเราไม่มีทางกลับเป็นคนดีได้แล้วนึกออกปะอ้าวแต่ว่ามันหมายความว่ามึงไม่มีผู้หญิงเลยไม่ใช่เหรอการที่มึงโสดแล้วมึงไปสวอปเกิร์ลกับสวีปกีฟเนี่ยมันถือว่ามึงไม่มีผู้หญิงศูนย์ไม่ใช่ดิบอดี้เขามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดิตามความเป็นจริงอะโอ้มึงนับตัวเลขบอดี้เขาใช่กูนับตัวเลขบอดี้เขากูไม่ได้นับตัวเลขความสัมพันธ์โอ้โหเชี่ยนี่ถือว่าเป็นมุมใหม่นะที่กูได้รู้จักพี่วงควงกระดอเนี่ยแต่ต้องบอกกันว่ากูไม่ได้เอามาตรฐานนี้ไปตัดสินคนอื่นนะเข้าใจพี่วงกูเอามาตรฐานนี้ตัดสินตัวเองแต่เราชอบแบแต่บนี้สำหรับคนอื่นเนี่ยกูรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องตัดสินตัวเองเขาจะมีมาตรฐานแบบไหนมันเรื่องของเขาแต่อันนี้กูอาจจะแบบว่ามีมุมมองที่มันหนักกับตัวเองเกินไปอันนี้กูก็เข้าใจก็ค่อนข้างหนักก็ผมอาจจะไม่ได้หนักมากแต่ว่าของผมก็อาจจะเคยแชร์ไปแล้วเล็กๆน้อยๆสิ่งที่มันเป็นเหมือนมุมมองที่มันผิดๆของผมตั้งแต่เด็กๆคือพ่อผมเทรนให้ผมเนี่ยค่อนข้างแวลูเหมือนกับว่าเซ็กส์อันแรกกับคนที่เราจะแต่งงานอันเนี้ยคือพ่อกำชับมากว่าแฟนเราเนี่ยควรจะเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยตอนเด็กคุณพ่อปลูกฝังอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ากูเติบโตมาแบบแฟนทั้งหมดในชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กๆก็คือมีแฟนเพื่อไว้การพูดคุยป๊อปปี้เลิฟอย่างเดียวคุณพ่อบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเอาไว้สำหรับพูดคุยกันแต่ no physical contact แล้วกูก็เก็บไอความรู้สึกแบบนี้แล้วกูไม่สามารถแคร็กมันได้อะจนมันจนถึงกูเรียนจบมหาลัยพี่บ่วงแล้วพอประมาณว่าแบบไอ้เชี่ยเลยตอนนี้กูก็โตแล้วนะแฟนกูก็มีแต่กูก็แบบไม่อยากจะมีอะไรกับเขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราทำลงไปเนี่ยมันอาจจะเป็นการไม่ให้เกียรติไหมเป็นการฉวยโอกาสแฟนเราไหมเราอยากบอกให้เขารู้นะว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่เรามานั่งคุยกันทุกวันหรือเรามาบอกฝันดีก่อนนอนเนี่ยอะไรประมาณนี้พี่โบนึกเข้าใจตามกูได้มัน make sense ไหมมันก็มาเป็นทรงนี้แล้วพอวันที่มันก็เขื่อนแตกมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เข้าไปโลกแห่งโลกีพี่โบโลกน้ำกามแล้วเข้าไปแหวกว่ายเหมือนโลมาหนุ่มแล้วพอถึงจุดหนึ่งมันก็เลยเข้าใจว่าไอ้เชี่ยความสัมพันธ์ที่ถูกต้องคือมึงจะต้องมีเซ็กกับแฟนมึงนั่นแหละให้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นแบบนั้นก็ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันแต่มันเป็นเหมือนอคติที่เราไม่ได้เลือกเองอะแม่งอยู่ในตัวเราแล้วเราก็สู้มันไม่ได้ในระยะหนึ่งของชีวิตใช่ประมาณนี้คือที่แปลกคืออะไรรู้ป่ะพี่บิ๊กแบ่งไงไอความคิดแบบนี้ที่มันอยู่ในตัวผมอะพ่อแม่ผมไม่ได้สอนมาด้วยนะมันไม่ได้เกิดจากพ่อแม่ผมเขาแบบว่าปลูกฝังมาแต่มันเกิดจากการที่ผมเดานะว่าเมื่อก่อนอะผมเสพละครไทยแล้วละครไทยมันจะใส่แวลูนี้เข้ามาเว้ยvalue แห่งความแบบว่าบริสุทธิ์ผุดพองเราต้องบริสุทธิ์เราต้องแบบเก็บความซิงไว้ให้แบบว่าคู่ครองของเราที่แบบเราจะแต่งงานแล้วก็อยู่กันไปจนแบบ
จนตายกันไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ยจริงๆความรู้สึกเนี้ยมันไม่แปลกที่มันเข้ามาแต่คำถามคือมันน่าจะหลุดไปนานแล้วพี่บุ๋งเพราะว่ามึง36แล้วไงใช่ปะล่ะใช่ประเด็นคือมันไม่หลุดออกไปจากตัวกูเนี่ยดิ แล้วเออแล้วทางเส้นทางต่อไปมันจะเป็นยังไงมันจะกลายเป็นบ่วงเทพบุตรหรือบ่วงแหวกว่ายเป็นทะเลหนุ่มอยู่ในน้ำกามอ่ะมันจะเป็นยังไงมันก็โอ้โหยากแล้ว ใช่กูเลยแบบว่ามันเป็นปัญหาในใจที่กูรู้สึกว่าถ้ากูไม่แก้ตรงเนี้ยแล้วกูไปมีความสัมพันธ์กับใครอ่ะมันก็จะเป็นตัวกูที่จะทำให้เขาเป็นทุกข์นึกออกปะไม่อยากทำร้ายคนอื่นเชี่ยกูมองในมุมนั้นว่ามันจะเป็นกูที่สุดท้ายมันจะทำให้ในระยะยาวมันจะเป็นทุกข์เพราะว่ากูพูดตามตรงว่าเรื่องเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กูไปกับปิ่นไม่ได้ซึ่งมันผิดที่ตัวกูไงมันไม่ได้ผิดที่ตัวปิ่นยังไงไม่เข้าใจอืมส่วนหนึ่งก็คือกูคิดว่ากูเป็นคนแรกของเขาแต่ว่าเขาอ่ะไม่ใช่เขาเป็นคนแรกของกูแต่กูไม่ใช่คนแรกของเขาแล้วมันก็เสียงในหัวมันก็ดังแล้วกูก็พยายามกลบมาตลอดเพราะกูรู้ว่ามันไม่สมเหตุสมผลนึกออกปะเข้าใจแต่สุดท้ายอ่ะคือบางทีมันแบบมันเป็นเรื่องของอารมณ์อ่ะไอ้เชี่ยเราไม่สามารถใช้เหตุผลกลบมันได้เข้าใจมันเหมือนมึงกูไม่โทษเลยมึงหิวอ่ะกูเข้าใจมึงหิวแล้วมึงแบบไอ้เชี่ยกูไม่จำเป็นต้องกินหรอกเดี๋ยวมันก็หายหิวไปเองหรอมั้งแต่มึงยิ่งอิกนอร์มันยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเข้าใจกูเข้าใจเลยแล้วกูไม่โทษกูพอจะเก็ตเลยหลายๆคนที่ฟังอยู่เนี่ยเพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกแปลกๆรู้สึกเบอร์เฮ้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรีเลทความรู้สึกนี้ตอนเด็กๆได้เพียงแต่ว่ามันออกไปแล้วทีนี้พี่บวงมาถึงวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าพี่บวงจะต้องเป็นโสดแล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์ป่ะแต่มันหมายความว่าถ้าพี่บวงจะไม่แก้มันเนี่ยต้องแก้ตรงนี้ก่อนใช่มันคือเราต้องแก้ตรงนี้ของเราก่อนมันมีอีกออปชันหนึ่งก็คือแฟนต่อไปคนที่มึงจะเลือกที่ว่าอาจจะมี potential ในการแต่งงานและอยู่กันยาวๆมึงก็ต้องเลือกคนที่ไม่เคยมีเซ็กมาก่อนแล้วก็เหมือนกับว่าพี่บวงเลือกเล่นเกมแบบคอนเซอร์เวทีฟอะเล่น traditional ก็คือกูไม่ได้รู้จักกันมากแต่กูเน้นว่ามึงซิงอะแล้วเดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้าว่าดูมึงจะเข้ากันได้ไหมมันก็จะเป็นทรงนี้พี่บวงมึงจะเอาปะล่ะทางเนี้ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่าจริงๆมันก็เป็นออปชันหนึ่งนะมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเยอะมากในอดีตที่ผ่านมาก็คือคนที่เป็นพ่อแม่คนนำครอบครัวเนี่ยไม่ได้รู้จักแฟนตัวเองดีเลยเฮียก็คือถึงเวลาที่มึงต้องแต่งแล้วมึงเป็นวัยเจริญพันธุ์แล้วไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ก็ดูหน่วยก้านดีอะไรเงี้ยเพิ่งไปสมัครทหารมาก็โดนเรียกคนนู้นคนนี้ให้แต่งแล้วแม่งก็ไปทำความรู้จักกันตอนที่แม่งมีลูกแล้วนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมมนุษย์เยอะมากที่ผ่านมาการที่เรามานั่งแบบคอนซีเดอร์รายละเอียดพิจารณาเข้าไปถึงดีฟดาร์กเนี่ยมันเพิ่งจะมานั่งคุยกันแบบไม่กี่ปีเองนะพี่บวงถูกไหมแต่ว่าผมถึงได้บอกไงว่าออปชันพี่บิ๊กมันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากไงหมายถึงอะไรอันที่1หรืออันที่2ผมให้ไปหลายอันไอออปชันของการที่เราไปหาคนที่ยังซิงอ่ะยากตรงไหนวะพี่บวงไม่รู้อ่ะคือผมไม่รู้ว่าแบบจะไปหาใครแบบเดินเข้าไปแบบโทษนะครับซิงหรือเปล่าแบบนี้พี่บวงเป็นคนมีชื่อเสียงพี่บวงมี Facebook มี YouTube Channel พี่บวงก็บอกว่านี่คือประกาศจากบวงบิ๊กบวงสตูดิโอคุณถ้าคุณคือผู้หญิงที่มีโครโมโซม XX ตั้งแต่เกิดแล้วคุณยังไม่เคยมีเซ็กและสามารถพรูฟได้แบบว่ามาหน้างานแล้วชัดเจนคุณมาพร้อมหลักฐานแล้วคุณต้องการจะร่วมใช้ชีวิตกับจอมารอย่างผมโปรดติดต่อ08149424แค่เนี้ยตีกะหรี่ง่ายกว่าไม่นั่นมันเป็นช็อตเทอมไงพี่บวงไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แบบลองเทอมไงตีกะหรี่ตีกะหรี่มันแป๊บเดียวเองมันคนละเรื่องใช่ไหมล่ะก็พี่บวงยังเรียกว่าอยู่ในโหมดสับสนตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเราตัดสินใจไปยังไงมันขัดไปหมดอยากเป็นคนดีแล้วมุมมองจริยธรรมความดีเนี่ยก็ยิ่งใหญ่และมีเหตุผลด้วยแต่ว่าความเงียบชนะไป10 เท่ามันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้ให้กับโลกใบนี้โลกใบนี้มันช่างมืดมนเอาจริงๆพี่บิ๊กตอนนี้ผมมานั่งคิดว่าไอ้เชี่ยเราก็ออกกำลังกายหรือว่าเราจะฉีดสเตียรอยด์เลยวะคือเพราะว่าถ้าสมมติว่าใช้สเตียรอยด์เยอะๆเนี่ยเห็นเขาบอกว่าไอ้ความต้องการทางเพศมันจะลดลงถ้าสมมุติว่าเอาจริงถ้าสมมุติว่าตัวผมไม่มีความต้องการทางเพศไอ้ปัญหาในชีวิตมันจะหายไปเยอะมากเลยนะเว้ยปัญหาในชีวิตผมไม่จะแทบเป็นศูนย์เลยผมไม่มีความต้องการทางเพศอ่ะพี่ผมมองว่ามันเป็นเคิร์สเหรอมันเป็นเหมือนคำสาปพูดอย่างนี้เดี๋ยวโดนทัวลงในทวิตอีกปะเนี่ยไม่ทัวลงเรื่องอะไรก็เป็นคำสาปผมมองว่าความเงียบในตัวผมมันก็ไม่ต่างกับประจำเดือนอ่ะ
สิ่งที่กูไม่อยากมีอ่ะ เชี่ยอ๋อในมุมนั้น มันเป็น พี่บอก สิ่ง เลย ที่ บ มั อน กในมุมนั้น มันขัดกับการใช้ชีวิตมันทำให้การใช้ชีวิตมันไม่สงบสุขมันไม่ราบรื่นอ่ะ คือถ้าเกิดว่ามันไม่เงียบได้แล้ววันๆก็นั่งเล่นเกมอย่างเดียวไม่ต้องมีความต้องการทางเพศไม่ต้องยุ่งกับอีกเพศหนึ่งกูว่าใช้ชีวิตคนเดียวสบายๆได้ประมาณนี้ กูรู้สึกว่าชีวิตกูมันจะ peaceful มากมันจะสงบสุขมากเลย แล้วทำไม มัน พี่ จะไม่มีเสียงในหัวให้แบบว่าต้องแบบว่ามึงเงียบๆดิ ก็ตัดไข่ไงพี่บวงคันทีบวง ตัดไข่มันก็เป็นวิธีหนึ่ง พี่บวง แต่พ ค อ อนซิเดอ จะ ร์ ตั ตั ด ด ไข่ ไข่แล้วเหรอ แล้ว ตอนเนี้ยมาถึงเราถึงเวลาที่จะมานั่งคุยกันเรื่องนี้แล้วเหรอ จะตัดไข่มันก็เสียดายแบบเฮ้ยหรือว่าในอนาคตเราอยากมีลูกทำไงอ่ะ โอ้โหมัน ไอความอยากมีลูกกับความเงียบมันคนละอันไง อ้าวใช่อันนี้คนละเรื่อง เออ โหตีไปหมดแล้วนะในหัวพี่บวงตอนเนี้ยทำไงะ หรือ พี่ ว่า บวง แบบไปฟีดอสุจิเอาไว้แล้วก็ตัดไข่แบบนี้เหรอ เฮ้ยก็ แต่ ไม่ ว่าอันนั้นมันก็จะมีลูกได้แต่มันอาจจะไม่มีความสัมพันธ์ไง ไอ้ ผู้ เชี่ย หญิงเขาอาจจะแบบก็ต้องการเซ็กเขาไม่ได้แค่อยากจะมีลูกหรือมีครอบครัวแบบ เอ้า มึงตัดไข่ไปแล้วกูไม่เอา ใช่ไง เออ อันเดียวปัญหานั้นพี่บวงพูดถูกว่าถ้าเกิดว่าพี่บ มัน วง ก็เป็นปัญหาตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าเชียร์ให้ตัดไข่เนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่าตื้นเขินไงมันไม่ได้คิดหลายตลบ เออไม่ดีไอ้เหี้ย เออ เกิดมาไม่เคยแนะนำไม่ใครตัดไข่เลยชีวิตกูอะเว้นแต่เพื่อน เออ ที่เป็นสาวข้ามเพศอะ อืม ก็ แต่ว่าอุตสาห์ข้ามเพศเขาตัดไข่เขาก็ยังดูหื่นยังดูเสียอยู่นะไอ้เหี้ยมันก็งงว่ะไม่เข้าใจ จริงๆน่าสนใจนะว่าตัดไข่แม่งช่วยปะวะเพราะไม่งั้นทำไม มันน่าจะ ค ช่วน ย ที่ นะ แปลงเพศแล้วเขาก็ยังมีอารมณ์ทางเพศ เออ หรือว่าเขากินฮอร์โมนเพศหญิงเหรอมันเลยแบบว่ามีอารมณ์ทางเพศจากฮอร์โมนเพศหญิงแบบนี้เกี่ยวปะ ได้แต่เดาเลยนะ อันนี้เราไม่มีแฟกต์ที่จะไปตอบเลยว่ะพี่บวง ผมอยากถามพี่บวงอย่างนี้พี่บวงคิดว่า ถ้าเกิดว่าพี่บวงตัดสินใจเดินสายน้ำกามเต็มตัวเป็นเหมือนโลมาหนุ่มที่แหวกว่ายอยู่ในถนนโลกีเนี่ย และพี่บวงมี FWB ถ้าพี่บวงให้เงินเขาค่ารถบางที อย่างนี้ถือว่าเป็นการซื้อบริการไหม ไม่ แล้วถ้าเกิดพี่บวงให้มากกว่าค่ารถไปสัก500เนี่ย ถือว่าเป็นการซื้อบริการไหม น่าสนใจนะ น่าสนใจแล้วเหรอ เปลี่ยนตัวเลขนิดเดียว ว่าถ้าสมมุติว่าตัวเลขมันพอดีกับค่ารถมันก็คืออันนั้นมันคือการให้ค่ารถไง อ่า มันไม่ได้เป็นการให้เพื่ออย่างอื่น แต่ว่าถ้ามันเกินไปอ่ะจะตอบว่าไม่มันก็ยาก เพราะว่าเราสามารถเพิ่มจำนวนได้ถ้าแบบ500บอกว่าไม่ถ้า1,000อ่ะ ถ้า10,000เงี้ยหรือ100,000อ่ะมันก็ไม่ใช่ค่ารถแล้วไง ใช่มันเริ่มแบบว่ามันเริ่มเทาๆแล้วมันเริ่มแบบว่าไม่สามารถตอบได้แล้วว่าอันนี้เป็นค่าอะไรมึงให้ค่าอะไร ค่ารถไง ค่าความสัมพันธ์นะ ค่ารถ ค่ารถที่อะไร100,000สมมติ อันนั้นไม่ใช่ค่ารถแล้ว อันนั้นมันชัดเจน มันบอกได้เลยว่า อันนี้มันเกินค่ารถ เพราะว่าค่ารถมันต้องการแค่250คำถามคือค่าอะไร ถ้าไม่ใช่ค่ารถ ก็ถ้า100,000เนี่ยมันชัดเจนว่ามันเป็นค่าเสน่หาหรือเป็นการซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมันชัดเจน แต่ว่าถ้ามัน ก็ เกิ สาน มารถบอกได้เหรอว่าถ้าอย่างนั้นเป็นการซื้อบริการต่อให้เป็นเฟรมวิดเบเนฟิตแบบนั้นเหรอ ตำรวจจับได้ไหม ขายบริการไหมเนี่ย ได้รับ100,000แล้วก็มาแบบว่า โอ้โห ถุงยางแบบเต็มเกลือนเลยหลักฐานชัดเจนจับ ถ้า ได้ สมมุติบอกว่า อันนี้ค้าบริการมีซับซ้อนกว่านี้ ซับซ้อนกว่านี้อีกเหรอ เป็นเฟรมวิดเบเนฟิตกัน ก็นัดกันว่าจะมาปะกันละผู้หญิงบอกว่าต้องผ่อนคอนโด50,000ต่อเดือนคอนโดแพง ชีวิตมีภาระ โอนไปให้50,000โอนไปให้50,000ช่วย 50,000เป็นค่าช่วยผ่อนคอนโดไม่ ช่วย ใช่ เพื่อน ค่านัดมาปี้นัดมาปี้คือนัดมาปี้ฟรีไอ้แบบนี้ซื้อบริการไหม กูมีซับซ้อนกว่านี้อีกพี่บวง มึงเจอผู้หญิงคนหนึ่งถูกใจชีวิตมึงมากเลยทุกอย่างไปด้วยกันได้เลย ก็พูดคุยถูกคอเข้ากันได้ทั้งทางจิตวิญญาณและทางร่างกาย ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าฉันอยากจะอยู่ข้างกายคุณไปตลอดชีวิตเราไปจดทะเบียนกันไหมผู้ชายก็บอกว่าได้เดี๋ยวผมจะจ่ายเงินให้คุณงามๆทุกเดือนในการที่จะมาอยู่กับผมเดือนละเท่าไหร่ก็ว่าไปอย่างเงี้ยเป็นการซื้อบริการไหมพี่บวงก็สามารถเหมือนกับเหมาจ่ายไปตลอดชีวิตเขาก็อยู่เลี้ยงลูกแล้วก็สามารถ อันนี้ให้โดยเสน่หาดิ อันนี้ไม่ใช่นะ ก็คือผู้หญิงตกลงปรงใจจะมาแต่งอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้ปี้เนี่ย ผู้ชายให้โดยเสน่หา ถ้าไม่ให้ปี้นี่โดนยกเลิกสัญญาเลย อย่าไม่ให้ปี้อย่า โดนหย่าอย่างนี้ซื้อบริการไหม
ก็น่าจะไม่ถือเป็นการซื้อบริการถือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปกันไม่รอด ไม่ถือว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เนี่ยมันเลย มีการจดทะเบียนเป็นกิจจลักษณะ ซับซ้อนนะพี่บวงว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเทาๆเมื่อไหร่จะถูกเมื่อไหร่จะผิด แล้ สัก ว ที ค่าสินสอดนี่ถือเป็นการซื้อบริการไหม ผมไม่คิดว่าค่าสินสอดเป็นการซื้อบริการ ถ้าค่าสินสอดไม่เป็นการซื้อบริการทำไมหลาย ๆ คู่ตอนจะแต่งงานกันมีเลิกกันเพราะว่าตกลงค่าสินสอดกันไม่ลงตัว มีหลากหลายสาเหตุคำตอบขึ้นอยู่กับแต่ละ Family อย่างเช่น อย่างเช่น คุณไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรสาวของเราได้ คุณไม่มีศักยภาพมากพอ เราคิดว่าคุณไม่เหมาะสมที่จะมาเป็นคนดูแลลูกสาวเรา เพราะฉะนั้นคุณไม่มีความคู่ควรจงใส่หัวออกไปซะ แบบนี้มันไม่ต่างกับคำพูดของกะหรี่ที่บอกว่าก็กูบอกว่า5,000ไงมึงมี2,000นะ กูไม่ให้เย็ดแบบเนี้ยมันต่างเหรอพี่บิ๊ก มันก็ดูใกล้เคียงนะพี่บอกแต่ว่ามันเป็นคนละคลาสอะเป็นเหมือนแบบว่า อ๋อ ถ้ากับคำพูดที่เขาใช้ก็คือเหมือนกับแบบ ตลาดบนกับตลาดล่างเหรออย่างเงี้ยเหรอ อ๋อได้ปะเนี่ย ไฮ ไอ้ โซ เชี่ย หน่อย โดนนี่กูโดนแขวน X แล้วเนี่ยกูว่ากูโดนละ มันก็เมคเซนก็ไฮโซหน่อยมันก็เป็นแบบนั้นอะ จริงเหรอ คนานะ มันแต่ว่ามันเป็น เออ ขนบธรรมเนียมประเพณีไหมหรือมันไม่เกี่ยวหรือมันยังไงว่ามันก็ดูพูดยากแล้วแต่การตีความอ่ะ อืมใช่ แล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้พี่บวงรู้สึกดีหรือแย่ขึ้นกับคนที่ขายบริการทางเพศเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไหมมันเริ่มเปลี่ยนแล้วไหมว่าเขาไม่ได้แย่เลยว่ะหรือว่าบางทีเราต้องชื่นชมพวกเขาด้วยวะที่เสียสละใช้ชีวิตอันโหดร้ายเพื่อให้สังคมมันเดินหน้าไปเป็นเหมือนกับฟันเฟืองที่แบบว่าไม่มีใครดูแลและให้ความสำคัญอ่ะ ใช่ผมคิดอย่างนี้มาตั้งแต่ผมเริ่มเปลี่ยนความคิดอะมันก็มีความคิดมากขึ้นเรื่อยๆว่าจริง ๆ อาชีพนี้มันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มันต้องมีในสังคมอะผมถึงได้สนับสนุนให้ทำให้ถูกกฎหมายไง แล้วมันจะเป็นอาชีพที่แย่ขนาดนั้นไหมพี่บวงลองคิดดี ผมยังคงมีมุมมองแบบเดิม ๆยังไง คือผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่ผมจะไม่แนะนำให้ใครทำเลย ถ้าเขามาถามว่าเฮ้ยตอนนี้สิ้นลายไม้ตอกแล้วไปทำดีไหมผมจะไม่แนะนำเพราะผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่อาชีพที่คนมันให้การยอมรับกันในวงกว้าง ถ้าจะให้พูดกันตามตรง แต่ผมคิดว่าผมก็ยังจะสนับสนุนให้มันเกิดทำให้ถูกกฎหมายเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องมองกันที่ความจริงว่ามันมีคนที่ทำอาชีพนี้จริง ๆ และถ้าสมมุติว่าอาชีพนี้มันถูกกฎหมายเนี่ยคนที่ทำอาชีพนี้มันก็จะได้รับความปลอดภัยมากกว่า อืม คือสุดท้ายแล้วผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่มันไม่มีเกียรติ แต่มันไม่ใช่อาชีพที่มันผิดกฎมันสมควรจะผิดกฎหมาย สมควรจะถูกลงโทษอะ ทำไมพี่บวงถึงมองว่ามันไม่มีเกียรติอ่ะมันเป็นความรู้สึกเก่าไหมหรือว่ามันเป็นความรู้สึกที่ มันมี ชอบ ความ ทำแล้ว ก้ำกึ่งกับการที่ถ้าผมมองว่ามันเป็นการตัดช่องน้อยแต่พอตัว เราใช้ข้ออ้างว่าเราต้องการเงิน แต่จริง ๆอะมันไม่ใช่เราขี้เกียจมันเป็นเรื่องเทาๆอะ อ้าว คือมันมีคนที่มันต้องการเงินจริงๆ มันต้องมา ใช่มันมี ทำ หลากหลายเหตุ จริง ผ ๆ ล มันมี ใช่ แต่ว่าพอมันมีคนใช้เหตุผลเนี่ย บางคนที่มันไม่ได้ต้องการเงินจริงๆอ่ะแต่มันเอาเหตุผลนี้มาใช้เป็นข้ออ้างแล้วมาทำอ่ะผมมองว่ามันเป็นการกระทำที่มันไม่มีเกียรติไงนึกออกปะ เข้าใจถ้าเกิดว่าคนที่ทำแบบนั้น ไม่ได้หมายความว่าการขายตัวแต่หมายถึงเหตุผลในการขายตัวเหรอผมยกตัวอย่างซีเนริโอได้ไหม ลองยกตัวอย่าง สมมุติว่ามีอาอีคนหนึ่งพี่สาว เออ เจเจ เออ เจเจี้ยก็ได้เรียกไงก็ได้เขาแบบว่าสวยเซ็กบอมเลย แล้วเขา เออ พอเขาเห็นพี่บวงออกกำลังกายมาสักพัก6 เดือนเนี่ยพี่บวงแบบโอ้โหไบเซปแม่งปูดมาเป็นลูกอูดเลยเชี่ยกล้ามท้องแม่งมาสวยเลยแล้วก็เขาอยากยกโซดพี่บวงอ่ะเขาเป็นแม่ไม้อาจจะไม่มีแฟนแต่ว่าอายุเขาจะเยอะแล้วไม่สามารถกระโดดลงมาเล่นแบบว่าตลาดเดทได้เขาก็เลยอินบ็อกซ์มาหาพี่บวงบอกว่าเขาอยากจะเชิญพี่บวงมายกโซดแล้วเขาจะให้พี่บวง50,000เพราะว่าเขาเป็นบิ๊กแฟนของพี่บวงด้วยถ้าพี่บวงมาสวบเกิร์กับสวีทกีกับเขาเนี่ย50,000รับไปไม่ต้องเสียภาษีแล้วพี่บวงพอได้ดูหน้าเนี่ยก็เรียกว่าปัง10 เต็ม 10คะแนนเต็มเบอร์พี่บวงเกิดความกังวลกระวายเหงื่อแตกมือไม้นี่สั่นปากแห้งอ่ะแล้วอย่างเงี้ยพี่บวงไปพี่บวงจะรับเคสนี้ไหมสมมติ โหพี่บิ๊กก็เป็นอย่างนั้นก็ไปตั้งแต่ยังไม่ได้50,000เลยว่ะแค่บอกว่า แบบว่าถ้าสมมุติมันถูก
หน้าตามันโดนอ่ะเขายังไม่พูดถึงเรื่องเงินกูก็ไปแล้ว พี่บวงเป็นกะหรี่หรือเปล่าเนี่ย เอาก็ถ้าไม่รับเงินก็ไม่ได้เป็นกะหรี่ดิ แต่เขาบอกเขาจ่ายเงิน ถ้าสมมติจ่ายอันนี้ถ้าจะให้พูดกันแบบเรียวๆก็ต้องดูว่าจ่ายยังไง โอนให้อ่ะไอ้เหี้ยสแกน QR code อ่ะธนาคารกสิก มี ร หลั อ่ะ กฐานผมไม่รับ เอ้าสรุปพี่บวงจะแนะนำหรือไม่แนะนำให้คนเป็นกะหรี่นี่คือต้องห้ามมีหลักฐานเหรอหรือมันยังไงสรุปว่าการขายตัวมันแย่จริงหรือไม่ อันนี้มันแยกกันเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวผมอะโอนมันมีหลักฐานไงผมไม่เอาบอกไม่เป็นไรครับ แสดง ไม่สะดวกรับเป็นเงินโอน พี่บวงนี่เป็นประเด็นที่ผมจะเอามาชวนพี่บวงคุยเลยเนี่ยผมสุดท้ายแล้วเรามาคุยกันเจอนะผมเขียนไว้เลยนะผมไม่อยากจะโม้คือคำถามที่ว่าจริง ๆ แล้วการขายตัวมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่เว้ยสิ่งที่แย่ในการขายตัว คือการที่มึงไม่มีออปชันเลือก แต่ว่าถ้ามึงมีออปชันเลือกอะบางทีการขายตัวมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่นะพี่บวง คือถ้าจะให้พูดกันตรงๆอะอันนี้มันเป็นซีนาริโอที่เราสมมุติขึ้นมาไงพี่บิ๊ก ยังไงวะ ซึ่งมันไม่ตรงกับความเป็นจริง ความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะพี่บิ๊ก มันโห พี่ ด บิ๊ ร้าก ย ลองไปคุยกับคนที่ขายตัวโหผมเคยถาม ผมเคยมีไปแล้วไม่เอานั่งคุยกัน สัมภาษณ์ พี่บวงไปสัมภาษณ์เหรอ ผมบอกว่าผมจ่ายเงินให้คุณเลย2 ชั่วโมงเท่าไหร่ ผมไม่เอา นั่งคุย คุย เชี่ย ว่าแบบชีวิตเจออะไรมาบ้าง เจอแบบคนบีบคอ คนตบ แอบถอดถุง โดนข่มขืนไม่คือเขาบอกว่าห้ามเอาตูดก็ข่มขืนเลย จับกดอะไรเงี้ย แล้วก็แจ้งตำรวจอะไรไม่ได้ โอ้ผมถึงได้บอกไงซีเนริโอที่เราคิดเนี่ยมันสวยงามไง แต่ความเป็นจริงอ่ะผมถึงได้บอกว่าไอ้เนี่ยผมจะไม่สนับสนุน ผมจะไม่บอกเลยว่าให้ใครไปทำเรื่องแบบนี้ เพราะมันเหมือนแบบเราไปสนับสนุนให้คนไปทำในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องไปเจอเรื่องแย่ ไปเสี่ยง ๆแต่ถ้าเกิดว่ามีออปชันในการเลือกลูกค้าได้เนี่ย อย่างนี้ค่อยดูเป็นงานที่ดีขึ้นมาหน่อยไหมว่าเป็นเหมือนพาร์ทไทม์ให้บวงพี่บวงแบบว่าพี่บวงก็นึกภาพ ถ้าไปถึง ผมว่าถ้าสังคมเราไปถึงจุดที่คนที่ค้าบริการมีออปชันในการเรียกลูกค้าได้ มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย แต่ เฮ้ย ผมว่ามันโอกาสที่เราจะไปถึงจุดนั้นมันยากมาก เพราะว่าถ้าจะให้พูดกันตามตรงเอาแบบมุมมองของเศรษฐศาสตร์นะ ถ้าสมมุติว่าเราทำให้มันถูกกฎหมาย อ่า ผมว่าเพดานราคามันจะลดลง อ่า พอเพดานราคามันลดลงอ่ะ คนค้าบริการก็จะเลือกเยอะไม่ได้นึกออกปะ อืม มันก็ต้องแบบคือมันกลายเป็นงานไปแล้วอ่ะมึงเลือกงานมึงก็ไม่มีแดก คนมันเลือกไม่ได้ อ่า ตอนเนี้ยส่วนหนึ่งอ่ะคนที่เลือกได้อ่ะคือตัวท็อป ตัว คือ ท็อป คนเข้าหาเยอะนึกออกปะ อืม คนเข้าหาเยอะคือมึงจิ้มได้ อืม แต่ถ้ามึงไปหาคนที่แบบว่าไอ้เชี่ยมึงไปเจอคนที่แม่งเดือนหนึ่งมีลูกค้าสัก2-3 คนน่ะ เศร้าๆเลย มันก็แทบจะแบบว่าเขาก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยมึงมาเหอะ มึงมาหากูหน่อย อะไรแบบเนี้ย คือมันจะแย่สำหรับคนที่เขา มันก็คือเศรษฐศาสตร์อะ คนที่เขาทำอาชีพขายบริการแบบ full time เพื่อเลี้ยงชีพเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีไงพี่บวงแต่ว่า การที่มึงทำเป็นพาร์ทไทม์อ่ะมันก็ไม่แย่นะพี่บวง ก็ถ้าทำคือขนาดเป็นฟูลไทม์มึงยังหาลูกค้าไม่ได้ ถ้ามึงอยู่ในเลนจ์ที่มึงไม่มีคนมาให้มึงเลือกอ่ะ มึงก็ มึง ต้อง จะ มี ทำเป็นพาร์ทไทม์ยังไงอะ มึงต้องมี แยากเลย power ในการเรียกลูกค้าในระดับหนึ่งใช่ไหมล่ะพี่บวงนึกภาพพี่บวงมาเป็นแบดพิทเลยแล้วแบบ โอ้โหหน้าอกฟูมามีสากมังกรตรงนี้เข้าไปเนี่ย มันก็แบบหลายคนเขาก็มาดีลราคา แล้วพี่บวงก็แบบโอ้โหเจอแบบสวยๆเลยนะ ถ้าตามข้อเท็จจริงนะ เออ คนที่อยู่ในระดับนั้นน่ะเขาก็มีเสียดิวไปเลี้ยงไง เอาแต่บางทีมันเป็นทรงแบบพี่สาวน้าสาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันไม่มีเป็นดิวไปเลี้ยงแล้ว แต่เขาอยากดิวพี่บวงไปเลี้ยงอ่ะ ก็ผมถึงได้บอกไงว่าซีนาริโอที่พี่บิ๊กยกตัวอย่างมันไม่ตรงกับความเป็นจริง มันไม่ได้สวยงามแบบที่เราจินตนาการ อันนั้นเราคิดแบบ ตอ ว่าน เรานึก เค ซีนาริโอมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้มันเรานึกให้มันแบบดูโรแมนติไซส์เรื่องพวกนี้ได้อะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมโสด แล้วผมมีไปนัดเยชเนี่ยแล้วผมมาบอกพี่บวงว่าพี่บวงเขาจะให้เงินมาว่ะเขาแบบว่าเขาเกรงใจกูที่กูเดินทางไปอย่างเงี้ยแล้วให้แบบค่าเหนื่อยมาด้วยเนี่ยพี่บวงจะแนะนำให้ผมไม่รับไหม ก็กูก็อาจจะต้องถามว่า แล้วมันมีอะไรต้องเสี่ยงหรือเปล่าพี่บิ๊ก ไม่มีให้มา พี่บิ๊กรู้ได้ไง อ้าวทำไมอ่ะ worst พี่ case เคยเจอตัวเขายัง เจอแล้วเคยเจอมาแล้วสมมตินะสมมติ สมมติเคยเจอมาแล้ว เออ แล้วถ้าครั้งนี้ไปเจออีก เออ พี่บิ๊กเดินเข้าไปเขานั่งใส่ลูกไม้ซีทู อ่ะ หัวนมมีแบบสกอตเทปแปะตัว X เออ
พี่บิ๊กก็ยิ้มเลย เออ แล้วระหว่างที่พี่ยิ้มปุ๊บแม่งมีเสียงเปิดประตูมีผู้ชายเดินเข้ามาอีก2 คน แล้วก็พูดกับพี่ว่าสวัสดีค่ะ เป็นผู้ชายตัวล่ำๆเลยนะ อ่า สวัสดีค่ะ อ่า น่ารักนะวันนี้ทำไง เซเนเรโอเฮียอะไรของพี่บวงเนี่ย อันนี้ยากมากเลยนะว่าจะเกิดขึ้นได้อะ เอ้ยชิพี่บิ๊กไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนกต่อแบบนี้เหรอ เคยได้ยินนกต่อแต่กูไม่เคยโดนนกต่อกูว่าเชี่ยวชาญในเลนกูอยู่ มึงไม่เคยโดนนกต่อแต่ว่ามันมีคนเคยโดนน่ะเท่ากับว่า เอามึ มึงมีโอกาส อ๋อ แล้วถ้ามันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ โอกาสที่มึงจะโดนมันก็เยอะขึ้นถูกปะล่ะ อ่าเชื่อเฮ้ยเซเนเรโอน่ากลัวว่ะพี่บวงอะโหดสัตว์ โอ้โหถึงได้บอกไงว่าอาชีพนี้มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ง่ายแบบที่แบบว่าเราจินตนาการกันอ่ะถ้ามันทำจริงๆอ่ะ สรุปรวมๆก็คือว่า พี่บวงก็ยังคงสับสนต่อไปว่า จะเป็นยังไงต่อก็ให้ เออ คือ สัญ ตอน ชา นี้ ต มัน ญาณ อยู่ นำทาง ใน นำทางไป ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่แบบว่าก็อาจจะต้องชักว่าวไปก่อนง่ายที่สุด โหแล้วอย่างนี้หลายคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครหันมาออกกำลังกายเนี่ย มันจะทำให้ความต้องการสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันคูณ 7เข้าไปอีกนี่พี่บวงไม่เชื่อมันไม่ตัวระเบิดเลยเหรอวะงั้นอะ มันก็ดูจะตัวระเบิดอยู่นะ เชื่อดูน่ากลัวนะใครมีความสามารถในการช่วยพี่บวงนะก็มาดูจูพี่บวงได้นะช่วยพี่บวงนิดนึงนะล ตอ ด น ให้ นี้ แบ ก็ บ ว่าวไปก่อนอ่ะผมว่า อ่า